สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องคาร์ตันนะครับเป็นกล่องบรรจุสินค้าอันนี้เป็นกล่องน้ำยาล้างจานนะครับผมจะนำมาทำเป็นตู้ใส่ของตู้ชั้นวางครับผมเป็นตู้เตี้ยครับจะนำมาเก็บของใส่ของได้สารพัดโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกล่องลังกระดาษครับผม
วัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์สินค้าเป็นกล่องโคมไฟที่เราไม่ได้ใช้แล้วตัวเนื้อกระดาษค่อนข้างดีครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปนะครับเป็นกล่องกระดาษนะครับผมกล่องกระดาษลูกฟูกครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากกล่องกระดาษเหลือใช้ครับผม